วัสดีค่ะก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกับนุกอีกแล้วค่ะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนนะคะนุกเชื่อนะคะว่าหลายๆคนเจอปัญหาแน่นอนนั่นก็คือนะคะอาการเจ็บคอนะคะซึ่งนะคะถ้าเจ็บคอแล้วนะคะก็จะมาคู่กับเสมหะนั่นเองค่ะซึ่งวันนี้นะคะนุกเอาสูตรนะคะชาสมุนไพร3สูตรด้วยกันที่เพื่อนๆสามารถทำเองได้มาฝากกันนะคะเพื่อบรรเทาอาการเหล่านี้ค่ะแต่ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะอากาศเปลี่ยนนะคะทุกคนก็ต้องดูแลสุขภาพกันโดยเฉพาะช่วงนี้นะคะแต่หลายคนจะพบปัญหาอย่างหนึ่งเลยค่ะที่มาคู่กับอากาศเปลี่ยนนั่นก็คืออาการเจ็บคอนะคะมีเสมหะเราไปดูสูตรแรกกันเลยในตัวแรกนะคะแก้เจ็บคอเป็นหวัดมีเสมหะหรือถ้าเกิดเราต้องการเพิ่มความแข็งแกร่งให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายก็ฟ้าทลายโจร นั่นเองค่ะสมุนไพรไทยที่ใช้รักษาโรคต่างๆและจัดเป็นสมุนไพรท้องถิ่นของประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยก็ว่าได้นะคะไม่ว่าอินเดียศรีลังกาจีนและไทยค่ะซึ่งส่วนใหญ่มักนำใบและลำต้นใต้ดินมาใช้เป็นยารักษาโรคเช่นโรคไข้หวัดใหญ่นะคะซึ่งในประเทศไทยจะมีฟ้าทลายโจรบรรจุอยู่ในแคปซูลเยอะมากๆค่ะและที่สำคัญนะคะฟ้าทลายโจรถูกบรรจุเป็นบัญชียาหลักแห่งชาติหรือบัญชียาจากสมุนไพรของกระทรวงสาธารณสุขเลยก็ว่าได้นะคะอยู่ในกลุ่มอาการของระบบทางเดินหายใจและระบบทางเดินฟ้าทลายโจรนะคะมีสรรพคุณทางยาช่วยในการระงับอาการนะคะแก้เจ็บคอทอมซินอักเสบนะคะซึ่งตัวนี้เอามาใช้ได้เลยนะคะประทานสดๆได้เลยนี่ก็โอเคนะแต่ถ้ารับประทานไม่สดได้เราสามารถกินเป็นแคปซูลก็ได้นะคะเมื่อรู้สึกว่าเจ็บคอนะคะให้กินครั้งละ 3-4 แคปซูลวันละ4ครั้งค่ะก็คือหลังอาหารนะคะ3มื้อและก่อนนอนค่ะซึ่งทีนี้นะคะเราสามารถกินติดต่อได้ไม่เกิน5วันหลังจากนี้ถ้าอาการไม่ดีขึ้นให้พบแพทย์ค่ะส่วนมากอาการจะดีขึ้นไวนะคะอย่างที่2ค่ะเป็นสมุนไพรจีนกันนะคะแก้เจ็บคอนะคะสำหรับคนเป็นทอมซินอักเสบค่ะแก้วอยู่แล้วนะคะแล้วก็น้ำผึ้งค่ะและดอกเก๊กฮวยนะคะแล้วก็น้ำอุ่นค่ะเราสามารถจิบดื่มได้ทั้งวันเลยนะคะจะช่วยได้นะคะในเรื่องของโรคทอมซินอักเสบนั่นเองค่ะโดยที่ไม่ต้องกินยาปฏิชีวนะเลยนะคะนั้นนะคะให้เราใส่ดอกเก๊กฮวยไปประมาณ2 ดอกนะคะแล้วแช่ทิ้งไว้นะคะประมาณ5 นาทีค่ะเพื่อที่จะให้นะคะน้ำเก๊กฮวยทำงานได้เต็มที่นะคะเดี๋ยวเราไปดูประโยชน์คร่าวๆของเก๊กฮวยกันนะคะว่านอกจากจะช่วยนะคะในเรื่องทอมซินอักเสบแล้วยังช่วยคุณในเรื่องอะไรได้มั่งค่ะค่ะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนนะคะอย่างหนึ่งที่ประสบเลยนะคะโดยเฉพาะคนที่นอนดึกนะคะอย่างแรกก็คืออาการระคายเคืองในคอเจ็บคอคือลำบากบางครั้งนะคะปวดจนถึงหูเลยนะคะและถ้ารุนแรงที่สุดก็คือมีหนองในลำคอนั่นเองค่ะซึ่งสามารถเกิดได้ทุกเพศทุกวัยนะคะเกิดจากการติดเชื้อจนอักเสบบริเวณลำคอคอหอยต่อมทอมซินและกล่องเสียงค่ะซึ่งอาการเหล่านี้นะคะจะขึ้นอยู่กับเชื้อโรคที่เราได้รับค่ะซึ่งอันนี้เป็นศาสตร์ของแผนจีนนะคะเชื่อกันว่าอาการเจ็บคอหรือคออักเสบนะคะเกิดจากการได้รับพิษจากภายนอกนะคะเมื่อพิษเหล่านั้นเข้าสู่ร่างกายทำให้ลมปราณนะคะปลอดติดขัดเกิดเป็นเสมหะและความชื้นสะสมในระบบทางเดินหายใจนั่นเองค่ะและทำให้เกิดความร้อนภายในปอดขึ้นมานะคะส่งผลให้อาการแสดงเช่นคอแดงเจ็บคอบวมกลืนอาหารลำบากมีเสมหะไอลิ้นแดงชีพจรเต้นเร็วหรือมีไข้ก็ได้นะคะซึ่งวันนี้นะคะหมอจีนนะคะตามแพทย์จีนโบราณเนี่ยเขาแนะนำให้จิบดอกเก๊กฮวยหรือโจ๊กเก๊กฮวยค่ะดอกเก๊กฮวยนะคะเป็นยาจีนที่มีฤทธิ์ค่อนข้างเย็นค่ะรสหวานขมนะคะช่วยขจัดลมนะคะระบายความร้อนของร่างกายได้นะคะจึงมักจะนำมาใช้ดับกระหายขับพิษออกจากร่างกายนั่นเองค่ะทำให้ไม่เกิดมะเร็งนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีสรรพคุณบำรุงสายตาได้อีกด้วยค่ะแนะนำให้นำเอาดอกเก๊กฮวยนะคะมาดื่มชงกินระหว่างวันนั่นเองค่ะจะช่วยลดการอักเสบของลำคอช่วยชุ่มชื่นได้ดีอีกด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะถ้าถึงขั้นต้องเบื่ออาหารกลืนอาหารลำบากนะคะแนะนำให้ดอกเก๊กฮวยนะคะประมาณ 4-5 ดอกมาเคี่ยวผสมกับข้าวโจ๊กค่ะกินเป็นมื้อเบาๆระหว่างวันนะคะก็จะช่วยลดอาการเจ็บคอนะคะแถมยังคล่องคออีกด้วยนะคะพระคุณอีกหนึ่งอย่างนะคะของดอกเก๊กฮวยที่แพทย์จีนเขาว่าไว้นะคะ
จะช่วยแก้อาการวิงเวียนศีรษะค่ะเนื่องจากการกำเริบของหยางในตับนะคะสามารถใช้เก๊กฮวยนะคะร่วมกับโกรดสอและสมุนไพรลิดเย็นนะคะอื่นๆเพื่อบรรเทาอาการได้นั่นเองค่ะข้อต่อไปค่ะเก๊กฮวยดีต่อหัวใจนะคะเก๊กฮวยเป็นพืชสมุนไพรนะคะที่ดีต่อสุขภาพหัวใจเพราะมีฤทธิ์ลดระดับความดันโลหิตสูงนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะทางมูลนิธิโรคหัวใจแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะยังระบุอีกว่าเก๊กฮวยช่วยป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือดได้อีกด้วยค่ะที่สำคัญนะคะน้ำอุ่นผสมเก๊กฮวยตัวนี้นะคะจะช่วยนะคะในเรื่องของการลดน้ำหนักหลังจากนั้นนะคะให้ใส่น้ำผึ้งนะคะน้ำผึ้งเป็นยาปฏิชีวนะในตัวนะคะใส่ลงไปนิดเดียวพอค่ะอย่าเยอะนะคนให้เข้ากันค่ะจิบดื่มระหว่างวันนะคะจะช่วยแก้ทอมซินอักเสบรวมถึงนะคะในเรื่องของโรคนะคะเกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจนะคะและดูดซับสารพิษนะคะที่ก่อให้เกิดมะเร็งได้นะคะและที่สำคัญนะคะช่วยเร่งการก็คือเราใช้น้ำอุ่นนั่นเองค่ะน้ำอุ่นนะคะจะเป็นตัวช่วยระบายเสมหะได้ลดอาการระคายเคืองคอนะคะบรรเทาอาการไอนะคะได้นะคะตัวที่2นะคะพระเอกของเราในที่นี้เลยนั่นก็คือฟ้าทลายโจร นั่นเองค่ะซึ่งเราจะเลือกใช้ฟ้าทลายโจรนะคะที่เป็นแคปซูลนะคะในนั้นจะบรรจุผงฟ้าทลายโจรค่ะแล้วฟ้าทลายโจรนะคะดีอย่างไรค่ะเราต้องมารู้จักฟ้าทลายโจรกันก่อนนะคะทลายโจรนั้นเป็นพืชท้องถิ่นนะคะมาจากอินเดียและศรีลังกาค่ะจัดเป็นสมุนไพรรักษาโรคนะคะในบ้านเรารวมถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยนะคะสมุนไพรตัวนี้นะคะฟ้าทลายโจรมีรสขมแต่มีฤทธิ์เย็นค่ะสารสำคัญนะคะที่ช่วยนะคะบรรเทาอาการเจ็บคอต่อมทอมซินอักเสบตัวนี้ก็คือสารเอนโดกัฟโฟไลน์นะคะซึ่งมีฤทธิ์ยับยั้งไวรัสชนิดต่างๆรวมถึงยับยั้งการเพิ่มจำนวนของไวรัสโควิดด้วยนะคะตัวนี้จะช่วยได้นะคะระงับความรุนแรงที่เกิดโรคได้นะคะทีนี้นะคะในฟ้าทลายโจรนอกจากช่วยบรรเทาอาการไอเจ็บคอแล้วนะคะยังช่วยบรรเทาอาการปวดหัวตัวร้อนได้ด้วยนะคะและมีฤทธิ์ในการระบายเสมหะนั่นเองค่ะซึ่งวิธีการนี้ทำไม่ยากหลังจากนั้นก็คือน้ำมะนาวค่ะมะนาวกรดในมะนาวนะคะจะช่วยกระตุ้นให้มีการขับน้ำลายออกมาค่ะทำให้ลำคอของคนที่มีอาการเจ็บคอนั้นมีความชุ่มชื่นมากขึ้นค่ะด้วยเหตุนี้จึงช่วยลดอาการไอเจ็บคอลงค่ะอีกทั้งลดเปรี้ยวของมะนาวนะคะยังช่วยขับเสมหะได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะบรรเทาอาการได้อย่างดีค่ะเป็นงั้นเรารอให้น้ำอุ่นสักครู่เราไปจิบกันค่ะเราสามารถจิบนะคะระหว่างวันได้นะคะและที่สำคัญนะคะในช่วงที่คุณเจ็บคอกลืนน้ำลายไม่ลงนี้สิ่งที่สำคัญนอกจากการจิบชาสมุนไพรแล้วนะคะไม่ควรทานของเย็นเป็นอันขาดเพราะจะทำให้ต่อมทอมซินนั้นอักเสบกลับมาอีกค่ะรวมถึงนะคะอาการจะไม่ค่อยบรรเทาเลยมีแต่เป็นหนักนะคะอย่างที่2ที่ต้องรู้เลยคือของทอดของมันนะคะอย่ากกินเป็นอันขาดเพราะจะทำให้เราคันคอมากยิ่งขึ้นค่ะและจะทำให้ไวรัสนั้นเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะก็ลองไปทำกันดูนะคะง่ายนิดเดียวกั้นใจกินนิดนึงลดออกขมนิดนึงนะคะแต่ช่วยได้แน่นอนค่ะเป็นไงคะทั้ง3สูตรที่บรรเทาอาการเจ็บคอมีเสมหะได้ง่ายๆด้วยตัวเองเพื่อนๆสะดวกสูตรไหนก็ลองทำกันดูค่ะสำหรับคลิปนี้นุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนหวังว่าคลิปนี้ของนุกนะคะจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กันเลยจ้ะและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ